รื่องพระอุทายีว่าด้วยการให้ภิกษุณีซักจีวรเก่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน เขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นอดีตภรรยาของท่านพระอุทายีบวชอยู่ในสำนักภิกษุณีนางมายังสำนักท่านพระอุทายีเสมอแม้ท่านพระอุทายีก็ไปยังสำนักภิกษุณีนั้นเสมอและบางครั้งก็ฉันอาหารอยู่ในสำนักภิกษุณีนั้นเช้าวันหนึ่งท่านพระอุทายีครองอัตรวาสกหรือผ้าสบงแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปหาภิกษุณีนั้นถึงสำนักครั้นแล้วนั่งบนอาสนะเปิดองค์กำเนิดเบื้องหน้าภิกษุณีนั้นแม้นภิกษุณีนั้นก็นั่งบนอาสนะเปิดองค์กำเนิดเบื้องหน้าท่านพระอุทายีท่านพระอุทายีมีความกำหนัดได้เพ่งดูองค์กำเนิดของนางอสุจิได้เคลื่อนจากองค์กำเนิดของท่านพระอุทายีท่านพระอุทายีได้พูดกับนางว่าดูก่อนน้องหญิงเธอจงไปหาน้ำมาฉันจะซักผ้าอัตรวาสกนางบอกว่าส่งมาเถิดเจ้าค่ะดิฉันเองจักซักถวายครั้นแล้วนางได้ดูดอสุจินั้นของท่านส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งได้สอดเข้าไปในองค์กำเนิดนางได้ตั้งครรภ์เพราะเหตุนั้นแล้วภิกษุณีทั้งหลายได้พูดกันอย่างนี้ว่าภิกษุณีรูปนี้ไม่ใช่พรหมจาริณีภิกษุณีรูปนี้จึงมีครรภ์นางพูดว่าแม่เจ้าดิฉันไม่ใช่พรหมจาริณีก็หาไม่ครั้นแล้วนางได้แจ้งความนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าฉะไหนท่านพระอุทายีจึงได้ให้ภิกษุณีซักจีวรเก่าเล่าแล้วแจ้งความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าฉะไหนท่านพระอุทายีจึงได้ให้ภิกษุณีซักจีวรเก่าเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่าดูก่อนอุทายีข่าวว่าเธอให้ภิกษุณีซักจีวรเก่าจริงหรือท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคกล่าวว่านางเป็นญาติของเธอหรือมิใช่ญาติพระอุทายีตอบว่ามิใช่ญาติพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนท่านพระอุทายีทรงกระทำธรรมิกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อข่มบุคคลผู้แก้ยากหนึ่งเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่งเพื่อปกป้องอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่งเพื่อกำจัดอาสวะอันจักบังเกิดในอนาคตหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง
พระบัญญัตินี้คือ ภิกษุใดยังภิกษุณีผู้มิใช่ญาติให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้ทุบก็ดีซึ่งจีวรเก่าเป็นนิกสักคียะปาจิตตีจบเรื่องพระอุทายีคำว่านิสักคียะปาจิตตีหมายถึงภิกษุต้องอาบัติประเภทนี้ต้องสละสิ่งของที่ทำให้ต้องอาบัติก่อนจึงจะปรงอาบัติตก